สวัสดีท่านกันด้วยนะครับพบกับผมนะซิตี้เกมเมอร์นะวันนี้พบกับผมฟุกนะครับวันนี้นะครับอยู่ในเกมโปเกมอนเรนโบว์นะครับ แม้แต่มันจะเป็นเอ็มนก็ตามก็โทษทีนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปเป็นนานเลยนี่ผมสร้างไว้มาเรนโบว์อย่างเงี้ยเดี๋ยวดูโปเกมอนของผมนะครับก็นี่นะมันเป็นสีแปลกกว่าเพื่อนนะครับแต่มันไม่ใช่เป็นฟิวชั่นแบบอะไรพวกนั้นนะอย่างเงี้ยมันเป็นเปลี่ยนสีอะไรพวกนี้นะถ้าอยากได้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วมันเป็นผ้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับสมบูรณ์แบบในพวกแบบกากๆสมบูรณ์แบบที่สุดละนะมาดูคุณจอยเดี๋ยวผมสีเขียวนะมาดูเรา